ดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับทิดคุงเป็นหนุ่มบ้านนอกที่ทำนาเป็นอาชีพหลักแต่เนื่องจากที่นาของเขานั้นเป็นที่ดินดอนราบสูงซึ่งห่างไกลจากระบบชลประทานเขาจึงทำได้เฉพาะนาปีที่อาศัยน้ำฝนในการทำนาเท่านั้นดังนั้นช่วงนอกฤดูทำนาทิดคุงก็จะเดินทางเข้าเมืองไปทำงานก่อสร้างปีนี้ก็เช่นกันเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าจุกผู้ทำงานสร้างตึกอยู่แถวชานเมืองกรุงเทพได้ชวนให้เขาเข้าไปทำงานก่อสร้างในที่เดียวกันไอ้คุงถ้าเกี่ยวข้าวเสร็จเองก็มาทำงานก่อสร้างกับข้าสิวะที่นี่เขาจ่ายค่าแรงดีนะเว้ยเออปีนี้ข้าก็ยังไม่มีที่ไปพอดีเมื่อเดินทางไปถึงที่ไซต์งานก่อสร้างทั้งคู่ก็ได้ไปหาห้องพักในแคมป์คนงานซึ่งปลูกเป็นเพิงสังกะสีกันเป็นห้องอยู่ในบริเวณพื้นที่ก่อสร้างนั้นมีห้องว่างอยู่ห้องเดียวเองอยู่ตรงสุดหัวมุมนู่นนะเอาวะห้องไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละข้าละเพลียเต็มทีแล้วจะได้รีบเอาของเข้าไปเก็บการเดินทางไกลทำให้จุกกับคุ้งรู้สึกเหนื่อยล้าเป็นอย่างมากพอหาห้องว่างได้แล้วทั้งคู่จึงเก็บข้าวของเข้าห้องพักแล้วพักผ่อนเอาแรงเพื่อจะได้ลงมือทำงานในวันถัดไปได้พอถึงวันถัดมาทั้งจุกและทิดคุงก็ได้เริ่มงานในไซต์งานก่อสร้างแห่งนี้และได้พบปะเพื่อนใหม่หลายคนหนึ่งในนั้นคือจอมด้วยความที่จอมเป็นคนจังหวัดเดียวกันทั้ง3จึงพูดคุยกันได้ถูกคอและเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นเฮ้ยพวกเองรู้อะไรหรือเปล่าไซต์งานนี้น่ะเขาว่ากันว่าตอนที่ปักเสาเข็มใหม่ๆอยู่ๆรถเคนที่ยกเสาเข็มก็เกิดพลิกคว่ำทับคนงานก่อสร้างตายไปหลายคนเลยนะจริงเหรอวะทำไมไม่เห็นมีข่าวอะไรเลยล่ะก็เขาปิดข่าวนะสิวะคืนปล่อยให้เป็นข่าวไซต์งานก็ถูกปิดนะสิเออช่างมันเถอะมันคงไม่เกิดขึ้นกับพวกเราหรอกว่าแต่เลิกงานเย็นนี้ยกเหล้าขาวแก้เหนื่อยกันหน่อยดีกว่าเอาสิวะก็ดีเหมือนกันข้าเอาด้วยหลังจากเย็นวันนั้นทั้ง3 คนก็มานั่งล้อมวงกินเหล้ากันที่ห้องของจอมพูดคุยกันสัพเพเหระจนต่างคนต่างเริ่มมีอาการมึนเมาจุกที่ดูเหมือนจะเมาหนักกว่าเพื่อนจึงขอตัวกลับไปที่ห้องก่อนส่วนคุ้งกับจอมก็ยังนั่งดื่มกันต่อจนเวลาล่วงเลยไปเกือบถึงเที่ยงคืนทั้งคู่จึงแยกย้ายกันไปพักผ่อนแต่แล้วขณะที่คุ้งกำลังเดินกลับห้องเขาก็ได้ยินเสียงประหลาดดังมาแต่ไกลคุ้งเดินไปถึงหน้าห้องพักและเห็นร่างของชายลักษณะคล้ายจุกนั่งคุกเข่าอยู่หน้าห้องพร้อมกับเอาหัวเขกประตูอยู่ตลอดเวลาคุ้งรู้สึกแปลกใจมากแต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าจุกคงจะเมาหนักมากจนไม่มีสติจึงได้มาทำอะไรแปลกๆเช่นนี้คุ้งจึงได้เรียกเพื่อนให้กลับเข้าไปนอนอะไรของเองวะไอ้จุกนี่เองเมาขนาดนี้เลยเหรอวะไปเข้าห้องไปนอนดีๆได้แล้วแต่ทันทีที่คุ้งเปิดประตูเข้าไปในห้องเขาก็เห็นจุกกำลังนอนหลับสนิทอยู่ในห้องด้วยความงุนงงคุ้งจึงรีบโผล่หน้าออกมาดูที่หน้าห้องอีกครั้งแต่กลับพบว่าไม่มีใครอยู่แล้วคุ้งรู้สึกแปลกใจแต่ก็คิดไปว่าตนเองนั้นคงเมาหนักมากจึงไม่ทันสังเกตตอนที่จุกเดินตามเข้ามาในห้องเมื่อคิดได้ดังนั้นคุ้งก็สบายใจขึ้นมาและล้มตัวลงนอนหลับไปเช้าวันต่อมาทุกคน
ต่างก็ไปทำงานตามปกติมีเพียงแค่คุงที่รู้สึกมีอาการเหนื่อยล้าและอ่อนเพลียแต่เขาก็ยังฝืนลุกไปทำงานเพราะคิดว่าตัวเองคงแค่เมาค้างจากเมื่อคืนถ้าได้ทำงานให้เหงื่อออกเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นในระหว่างที่กำลังทำงานอยู่นั้นสายตาของคุงได้เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเธอนั่งหันหลังห้อยขาอยู่บนเครนที่กำลังยกเสาเหล็กขึ้นไปชั้นบนของตึกด้วยความตกใจเกรงว่าจะมีอันตรายเขาจึงได้ตะโกนออกไปสุดเสียงเฮ้ยระวังระวังมีคนอยู่บนเครนทันใดนั้นเองสายสลิงที่ใช้แขวนเหล็กติดกับเครนก็เกิดขาดทำให้เหล็กที่หนักกว่า1 ตันร่วงลงมาทันทีเพราะดีที่ไม่มีคนงานอยู่บริเวณนั้นจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บทันใดนั้นหญิงสาวบนเครนก็หันกลับมามองที่คุงใบหน้าของเธออาบไปด้วยเลือดขากรรไกรฉีกขาดห้อยร่องแรงในตาแดงกำจ้องมองมาที่คุงด้วยความโกรธแค้นเขาได้แต่ยืนตะลึงก้าวขาไม่ออกกับภาพอันน่าสยดสยองที่เขาได้เห็นจอมเห็นคุงมีท่าทางแปลกๆจึงได้รีบวิ่งไปเขย่าไหล่เพื่อนเพื่อเรียกสติไอ้คุงเอ็งเป็นอะไรของเอ็งวะผีหลอกพวกเอ็งดูสิมันนั่งอยู่บนเครนนั่นนะผีเผลออะไรของเอ็งวะไม่เห็นมีอะไรเลยนี่เอ็งยังไม่สั่งอีกหรือไงวะแล้วจะทำงานไหวหรือเปล่าเนี่ยดูท่าทางเอ็งไม่ค่อยดีตั้งแต่เช้าแล้วนะถ้าไม่ไหวก็กลับไปนอนก่อนเถอะเดี๋ยวข้าจะบอกหัวหน้าให้คุงตัดสินใจกลับมานอนพักที่แคมป์คนงานแล้วให้จอมช่วยล้างงานกับหัวหน้าให้พอถึงห้องพักเขาก็พลอยหลับไปทันทีด้วยความอ่อนเพลียเวลาผ่านไปไม่นานคุงกลับสะดุ้งตื่นขึ้นเพราะรู้สึกหนักอึ้งที่หน้าอกจนหายใจไม่ออกทันทีที่ลืมตาขึ้นเขาก็ถึงกับช็อกกับภาพที่ได้เห็นตรงหน้าหญิงสาวคนเดิมที่เขาเห็นนั่งอยู่บนเครนเมื่อตอนนั้นกำลังนั่งคล่อมอยู่บนอกของเขาพยายามจะดิ้นและตะโกนขอความช่วยเหลือแต่กลับไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะกระดิกตัวและไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมาจากปากของเขาเลยเอ็งจะมาขวางทางข้าทำไมถ้าเอ็งไม่ตะโกนขึ้นมาไอ้หัวหน้าไซต์งานนั้นคงตายไปแล้วพูดจบผีตนนั้นก็ยื่นมือมาบีบคอคุ้งทันทีก่อนที่สติสัมปชัญญะของเขาจะดับลงประตูห้องพักก็ได้พังโครมลงมาเป็นจุดกับจอมนั่นเองด้วยความเป็นห่วงเพื่อนที่ไม่สบายพวกเขาจึงขออนุญาตหัวหน้ากลับมาดูคุ้งที่ห้องพักหลังจากยืนเคาะห้องอยู่นานแต่ไม่มีเสียงตอบกลับจุกกับจอมจึงได้ถีบประตูพังเข้ามาด้วยความเป็นห่วงว่าเพื่อนจะไม่สบายหนักพวกเขาเห็นว่าคุงกำลังนอนตัวสั่นเกร็งตาเหลือกอ้าปากค้างเอาแต่พูดว่าผีหลอกอยู่ตลอดเวลาเมื่อเห็นดังนั้นพวกเขาจึงเอาสร้อยพระไปแขวนให้คุงและเขย่าตัวเรียกอีกครั้งในที่สุดคุงก็ได้สติกลับมาคุงได้รีบเล่าเรื่องทั้งหมดที่ตนเองเจอให้เพื่อนฟังหลังจากนั้นทั้ง3 คนก็พากันเก็บข้าวของออกจากแคมป์คนงานเดินทางกลับต่างจังหวัดภายในวันนั้นเลยจอมได้เล่าว่าในอุบัติเหตุที่รถเข็นคว่ำทับคนงานในครั้งนั้นได้มีผู้เคราะห์ร้ายคือสามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งเป็นคนงานชาวเพื่อนบ้านอีกทั้งตัวภรรยากำลังตั้งท้องอ่อนๆแต่ทางฝั่งหัวหน้าไซต์งานได้ปิดข่าวการตายเพราะผู้ตายเป็นคนต่างดาวเธอคงอยากแก้แค้นหัวหน้างานและหาตัวตายตัวแทนเคราะห์ยังดีที่วันนั้นจุกกับจอมกลับไปที่แคมป์ได้ทันเวลาไม่เช่นนั้นคุงอาจจะกลายเป็นตัวตายตัวแทนของเธอไปแล้วก็ได้
ก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องแคมป์ผีพยาบาท หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ